นั่นอยู่ตอนยังอยู่บ้านอยู่มาตอนนั้นมอมาให้เข้าไปโอ้เขาเล่าเอาโจ๊กดัดใต้โจ๊กใส่ให้ที่ถึงโอ้ใหญ่มากครับรังมดแดงเป็นทหารยานหมดเลยโบยตอนเกิดเหตุตายอยู่อ่ะช่วงคุณอยู่ได้ไหมครับไปมันเหมือนก็เลยไปสัมภาษณ์